สวัสดีครับยังสวัสดีครับพวกเราช่องไอร์ฟอกไทยเล่นไอร์เป็นไทยแลนด์นะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องเราด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสนใจนะครับสนใจอะไรครับบอกเลยครับ เจอแหวนหางช้างของขลังช้างก็สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจแหวนหางช้างของขลังตักช้างนะครับลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับผมครับผม วันนี้ก็จะมาเปิดกล่องไปรษณีย์หลายกล่องมากนะฮะทั้งหมดโอ้นับไม่ถ้วนเลยนะครับมาดูกล่องแรกเลยกล่องหนักๆนี่ ผมนับถ้วนอยู่นะครับ อันนี้อันนี้ของพี่เจนนี่นะฮะร้านกาแฟโคลัมบัสคอฟฟี่พัทยา อยู่ที่เทอร์มินอลครับหน้าเทอร์มินอล ถ้าทำมินอลติดทะเลเลยนะฮะไปตอนคืนนี่โอ้โหสวยมากไม่ต้องกลัวหลงนะฮะไปพัทยาตอนกลางคืนเพราะว่ามีคนยืนข้างทางบอกทางตลอด 24 ชั่วโมงขอบคุณนะฮะ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังใจและติดตามพวกเราจนตอนนี้ช่องของเรานะครับเติบโตไปถึง 400,000 Subscribe วานเสือก็ได้แจกของที่เรียบร้อยอันนี้คือนี่น่าจะเป็นของคุณแม่นะฮะนมแอลลีนอันนี้เป็นของคุณแม่แน่นอน แม่ตุนหัวนะครับ อันนี้เป็นของแม่นะครับว่าที่แม่บัวบาน เฮ้ยเพิ่งบอกลูกชายผมกำลังจะคลอดนะครับ ชื่อตอนนี้ปิดบังไว้อยู่เอามาดูกล่องต่อไปครับกล่องต่อไป อันนี้ส่งมาจากอ่านว่าอะไรนะโอเซียมโอเซฟ โอเซียมพีเอสเทิดไทย35นะครับเทิดไทยธนบุรีกรุงเทพนะหน้ากล่องเขียนว่าบักเสือเมียวอะไรนะ บักเสือเมียวนะ นี่บักเสือนอนถ่ายไม่เมียวด้วย เสื้อสีเขียวหมดนะวันนี้ต้องถ่ายเสื้อสีน้ำเงินครับถ่ายมือกล้องนอนถ่ายอย่างสบายใจเลย ก็อย่าลืมไปติดตามช่องแฟดสยามด้วยนะฮะตอนนี้จะทำคลิปออกมาให้ดูเรื่อยๆจะไม่ไร้สาระนะฮะช่องแฟดสยามจะไม่ไร้สาระจะไม่ไปกับเด็กแล้วนะฮะแล้วกูถามแฟดสยามทำไมไม่เดินเด็กแต่ตอนนี้จะเริ่มทำนะเริ่มมีเวลาว่างแล้วสวัสดี เฮ้ยโอ้โหของผมเขาบอกว่าเสือน่ะเสือเมียวอ่ะโอ้โหมีจดหมายรักมาด้วย กันแดดกันแดดผิวหน้าสำหรับผิวแพ้ง่ายไม่ระคายเคียงบ่เฮ็ดให้เกิดสิวค่อยๆสาบเด้อพะนะปานผมฉาบปูนนะครับ เดี๋ยวหน้าลาลอยโอ้โหลอยออก นี่ดูเขาเขียนได้กวนมากเลยลอยออกอวกาศลูกช้างตกใจทาก่อนออกแดดสัก15 นาทีทาปุ๊บออกปั๊บทาปั๊บออกปุ๊บโอ้โหหน้าไหม้เหมือนเดิมโอ้โหตกลงไม่ต้องทานะครับดูไปแล้วเดี๋ยวจดหมายรักผมคุณ นี่ก็คือเบบี้อะไรโลชั่นจบแถมคือถ้าจะเอาดอต่อไม่รอแล้วนะ เติมของซะหน่อยเพื่อช้างผมว่าคุณมาถ่ายคลิปไหมครับคือเป็นคนที่ตลกมากเลยเพื่อมีแทรกเข้าไปด้วยเผื่อลูกลืมช้างเลียหายเบิร์ดแล้วขาอองตองละงานนี่ละงานนี่จดหมายรักอันที่ 2นะครับใช้กันแดดก็ต้องใช้โฟมที่ล้างกันแดดได้เกลี้ยงๆนะจ๊ะปลอถ้าล้างแล้วหน้าตึงยันหูโอ้โหรูปหน้าดังเอียดเหมือนมีคนมาดิฟรถหน้าบ้านแล้วก็อะไรรูปเก็บไว้ล้าง
วันที่ไม่ผ่านสมรภูมิมาก็แล้วกันนะจ๊ะรอกลิ้งโอ้โหมีหนวดให้ด้วยครับแล้วมีจดหมายรักของผมอีกไหมครับนี่โอ้เขาส่งมาให้ผมตั้ง3 อันเลยครับ อันนี้เขาอะไร อันนี้เพื่ออะไรครับคุณพี่ฮะนี่ครับโอ้โหอันนี้การกระแทก ยาไปเรียน เอามาไว้ให้นอนใช่ไหมครับหรือนี่อะไร พอแล้วอาไป เฮ้ยเดี๋ยวผมดูรีวิวของผม เดี๋ยวหน่อย โอ้โหได้เป็นแดกของผมแล้วต่อไปครับต่อไป อันนี้มาจากคุณเวียนนะฮะเวียนเข็มทองนะมาจากภาคกลางตอนบนเลยศรีสัชนาลัย ภาคกลางตอนกลางมีไหม ตลกแหละตลกแหละแต่ว่าที่ท่านผู้ชมท่านหนึงนะครับ บอกว่าส่งมาจากอเมริกานี่ผมยังไม่เห็นเลยนะครับ มันประมาณ2 เดือนได้แล้ว อเมริกา ใช่2 เดือน ผมก็พยายามติดตามอยู่แต่ไม่เห็นนะโอ้ my god เสื้อผมแน่ผมรู้ เสื้อลาคอสผมแน่ อันนี้ยังโอ้เสือ ไหน ต้องการเอาสีน้ำตาล โอ้โห อะไรเรียกก่อนเนี่ยเขาลองใส่ดูครับ เราใส่ ทดลองใส่ดูนะ อันที่ใส่เห็นเบิ้งเด้อคุณเจ้าเลย มันมีเสื้อตัวหนึ่งสีน้ำตาลคุณตาเอาไปใส่นะ ใส่ไปแบกอันนี้ย่าเชฟรอเนี่ยก็ใส่ด้วยกันครับเหมือนเดิม อืม โอ้คือ คือคน โอเคครับผมเดี๋ยวนี้ก็จะให้ คุณตาใส่บ้างนะฮะวันนี้อันนี้เหมือนเสื้อที่ผมใส่ไปสอนที่โรงเรียนเลยครับ โอ้ยเหมือนเสื้อที่เขาใส่อะไร เมียนนะที่เขาเข้าใส่ อืม โอเคขอบคุณมากๆครับ กล่องสุดท้ายนี่ก็เป็นนี่ก็ของพี่เจนนี่เหมือนเดิมนะฮะ ร้านกาแฟ มาดามเจนนี่นะเขาเปิดเมื่อไหร่แล้ววะไหวๆนะตอนนี้บัวบานกำลังท้องเสียอยู่ คุณตาไปหาหญ้าหาอะไรให้กินอยู่นะผอมเลยวันนี้วันที่3อันนี้เป็นแอนมัมนะของคุณแม่ ก็ขอบคุณพี่เจนนี่มากนะที่เป็นห่วงคุณแม่ แล้วก็หมดแล้วทั้งหมด4 กล่อง ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆที่เป็นห่วงเป็นใยนะครับให้กำลังใจพวกเรานะครับในการถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ย เอาก็ถ้าพูดว่าจะถ่ายอะต้อง กวนบ่ อารมณ์ อันนี้กวนบ่ดิ ไม่ได้กวนครับ สาระไอ้นี่ คือสาระ นะครับ ตอนนี้บัวบานท้องเสียนะครับผอมลงมากปักเสือ บัวบานท้องเสียนะครับผอมลงมาก คุณตาคุณยายก็ดูแลอยู่อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็วันเกิดดาวใช่ไหมวันเกิดดาวที่เท่าไหร่ วันที่ หาเดือนใด 5 เดือนนี้ เย้ วันที่ 1นะเอาไว้ วันที่เท่าไหร่ ที่ วัน1นะครับอีก4 วันวันเกิดเจ้าดาวจอมซนก็อย่าลืมไปร่วมแฮปปี้เบิร์ดเดย์ดาวนะครับแต่ละลงคลิปวันเกิดดาวให้ดูนะครับก็ไปแฮปปี้เบิร์ดเดย์ได้ เพื่อนะครับจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเลขนำโชค เดี๋ยว เลขนำโชค ผมชอบตัวนี้มากเลยครับ ที่คนที่ส่งให้ผมนี่ เท่มากเลยนะครับ บักเสือเมียวโอ้โหอย่างเท่ด้วย ครับ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ผมกินนมภรรยาคุณได้ไหมครับ ไม่ได้ นี่นะครับแอนนม มานี่ในการรีวิวนมนี่กินให้ดูเราต้องตรวจสอบก่อนนะฮะ รีวิวผ่าน QC สิงห์นะครับ เราต้องผ่าน QC QA ผ่านมาแล้วนะครับเราก็เป็น QC ตลกแล้วตลกกับเรานะโอ้รู้สึกได้ลูกกำลังดิ้นเลยนะ ซื้อกันเลยดิไหนเรากินบ้างเผื่อลูกเราดิ้นบ้างเอากิน อร่อยหอมแล้ว ลูกดิ้นไหม น่าถอดครับผลงานแล้ววันนี้ ว่างานดูนะฮะตัวแสบเดินวนทั้งวันน่ะท้องเสียสวัสดีหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ